ประเด็นหนึ่งเรื่องของความคืบหน้านะคะระหว่างอิสราเอลกับอิหร่านนะคะในการโจมตีที่เกิดขึ้นวันที่ 19 เมษายนเนี่ยแม้ว่าตอนนี้กองกำลังของอิสราเอลเนี่ยยังไม่ได้ออกมาประกาศชัดเจนหรือว่าแถลงการชัดเจนว่ามีการปฏิบัติการโจมตีไปที่เมืองอิสฟาฮานทางตอนกลางของอิหร่านหรือไม่สอดคล้องกันกับที่ทางการอิหร่านเองก็กำลังอยู่ในช่วงของการสืบสวนสอบสวนอยู่ว่าสิ่งที่เกิดขึ้นหรือว่าการโจมตีนั้นมาจากทางอิสราเอลหรือว่ามาจากชาติอื่นๆที่เข้ามาแทรกซึมแต่มีสื่อในอิสราเอลอย่าง The Times of Israel เนี่ยมีการเผยแพร่นะคะบทความบอกว่ากองทัพอิสราเอลใช้จรวดความเร็วเหนือเสียง Rampage ไปโจมตีเป้าหมายในฐานทัพอากาศแห่งหนึ่งในเมืองฮิสฟาฮานทางตอนกลางของอิหร่านขณะเดียวกันยังบอกได้ว่าจรวดความเร็วเหนือเสียง Rampage เนี่ยเป็นจรวดมิสไซล์แบบอากาศสู่ภาคพื้นมีความยาว 4.7 เมตรแล้วก็สามารถที่จะไปสู่เป้าหมายด้วยความเร็วเหนือเสียงซึ่งทำให้ฝ่ายตรงข้ามเนี่ยยากต่อการตรวจจับอาวุธแล้วก็มีแต่ระบบป้องกันขีปนาวุธที่อย่างที่เรียกว่า Iron Dome ของกองทัพอิสราเอลเนี่ยที่สามารถสกัดจรวด Rampage ได้ทันก่อนที่จะถึงเป้าหมายซึ่งมันก็สอดคล้องกันกับที่ The New York Times มีการกล่าวอ้างว่ากองทัพอิสราเอลเนี่ยได้ใช้หรือว่ามีการโจมตีฐานทัพอากาศของอิหร่านนะคะแล้วก็ยังบอกด้วยว่าจากการเปิดเผยของเจ้าหน้าที่กองทัพอิสราเอลหลายนายพูดถึงเรื่องของการใช้อาวุธที่สามารถรอดพ้นการตรวจจับของเรดาร์ในการโจมตีอิหร่านเนี่ยเพื่อต้องการที่ทำให้ผู้นำของอิหร่านนั้นทบทวนอีกครั้งหนึ่งก่อนที่จะมีการเปิดฉากโจมตีอิสราเอลเป็นครั้งที่2ค่ะในขณะที่ทางด้านมีความเคลื่อนไหวของประธานาธิบดีอันเชดูดาผู้นำของโปแลนด์นะครับได้ออกมาบอกนะว่าหากพันธมิตรของโปแลนด์ไม่ว่าประเทศใดก็ตามแสดงความประสงค์จะนำเอาอาวุธนิวเคลียร์เนี่ยเข้ามาประจำการในประเทศเนี่ยนะครับตามกรอบข้อตกลงแบ่งปันการสนับสนุนความแข็งแกร่งกับแนวรบตะวันออกขององค์การสนธิสัญญาป้องกันแอตแลนติกเหนือหรือว่านาโต้นั้นโปแลนด์ก็พร้อมนะครับที่จะให้ชาติสมาชิกนาโต้นั้นเนี่ยนำเอานิวเคลียร์เนี่ยมาติดตั้งในประเทศนะครับอันเชดูดานั้นเนี่ยไม่ได้เอ่ยถึงประเทศใดอย่างเป็นทางการนะครับแต่ว่าสิ่งที่กำลังเกิดขึ้นคือก่อนหน้านี้เนี่ยอันเชดูดานั้นเคยเดินทางไปเยือนสหรัฐอเมริกาเมื่อเดือนมีนาคมแล้วก็มีวาระหารือกับทางด้านรัฐบาลของสหรัฐอเมริกาเกี่ยวกับเรื่องของการติดตั้งนิวเคลียร์ซึ่งเรื่องนี้เองเนี่ยครับทางด้านดมิตรีเปสคอฟโฆษกทำเนียบรัฐบาลของรัสเซียก็บอกว่าหากโปแลนด์อนุญาตให้มีการติดตั้งอาวุธนิวเคลียร์ในประเทศจริงนั้นเนี่ยครับรัสเซียก็คงจะต้องตอบสนองตามความจำเป็นเพื่อความมั่นคงของประเทศเช่นเดียวกันแต่ถ้าเราย้อนกลับไปเมื่อปี 2566 เนี่ยครับหลังเกิดสงครามในยูเครนนั้นทางด้านรัสเซียเองก็มีการเคลื่อนย้ายอาวุธนิวเคลียร์ทางยุทธศาสตร์เนี่ยครับไปติดตั้งเอาไว้ในเบลารุสเช่นเดียวกันครับค่ะคุณผู้ชมนะคะไปดูอีกหนึ่งความคืบหน้าความสัมพันธ์ระหว่างยูเครนกับสหรัฐอเมริกานะคะนับตั้งแต่สสของสหรัฐอเมริกาหรือว่าสภาคองเกรสผ่านเรื่องของร่างงบประมาณในการช่วยเหลือยูเครนและแม้ว่าก่อนหน้านี้เนี่ยผู้นำยูเครนกับผู้นำของสหรัฐอเมริกาเนี่ยอาจจะมีบางอย่างที่ทำให้หลายคนดูเหมือนว่าจะมีความตึงเครียดระหว่างความสัมพันธ์ของยูเครนแล้วก็สหรัฐอเมริกาแต่ว่าล่าสุดนี้นะคะผู้นำของยูเครนอย่างวลาดิเมียร์ เซเลนสกี้เนี่ยออกในพูดถึงเรื่องของประเด็นปัญหาการหารือกับรัฐบาลของสหรัฐอเมริกาไม่ว่าจะเป็นการจัดทำข้อตกลงความร่วมมือด้านความมั่นคงระดับทวิภาคีรวมไปถึงการหารือขั้นสุดท้ายเพื่อนำไปสู่การที่สหรัฐอเมริกานั้นต้องมีการมอบความสนับสนุนเรื่องของขีปนาวุธระยะไกลให้กับทางด้านของยูเครนคือก่อนหน้านี้เนี่ยยูเครนมีการลงนามในข้อตกลงด้านความมั่นคงกับสมาชิกหลายประเทศของนาโต้ครอบคลุม10 ปีนะคะไม่ว่าจะเป็นการลงนามกับสหราชอาณาจักรฝรั่งเศสเยอรมนีแต่ว่าข้อตกลงเหล่านั้นเนี่ยยังไม่ใช่กรอบความร่วมมือระดับทวิภาคีซึ่งมันก็สอดคล้องกันกับที่เดมิโตร คูเลบารัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศยูเครนเนี่ยเคยออกมาพูดก่อนหน้านี้ว่ารู้สึกผิดหวังอย่างมากหลังจากที่มีการประชุมรัฐมนตรีต่างประเทศของสหภาพยุโรปที่ยังไม่สามารถตกลงร่วมกันได้ในการมอบความช่วยเหลือทางทหารเพิ่มเติมให้กับยูเครนรวมไปถึงระบบป้องกันภัยทางอากาศระยะไกลให้กับทางยูเครนด้วยค่ะเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมานั้นเนี่ยคุณผู้ชมครับสมาชิกสภาคองเกรสนะครับโดยบรรดาสสของสหรัฐอเมริกานั้นเนี่ยได้มีมตินะครับในการอนุมัติเรื่องของการผ่านงบประมาณเพื่อช่วยเหลือไม่ว่าอิสราเอลไม่ว่าจะเป็นไต้หวันรวมถึงทางด้านยูเครนนะครับสำหรับของยูเครนนั้นเนี่ยก็คือจำนวน 60,000 กับอีก800 ล้านดอลลาร์สหรัฐคุณผู้ชมทีนี้เนี่ยเมื่อผ่านสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรไปแล้วเนี่ยใช่ว่างบประมาณนั้นเนี่ยมันจะสามารถเนี่ยนำไปใช้จ่ายได้ทันทีมันจะมีกระบวนการขั้นตอนอีก2ขั้นตอนคุณผู้ชมขั้นตอนถัดไปนั้นก็คือว่าการไปผ่านสมาชิกวุฒิสภาซึ่งสมาชิกวุฒิสภาของสหรัฐอเมริกานั้นเนี่ยเขาจะมีการประชุมกันวันนี้แหละ23 เมษายนนะฮะก็คือในช่วงกลางคืนบ้านเราอะนะครับเดี๋ยวเขาจะไปประชุมกันเพื่อพิจารณากฎหมายฉบับนี้ว่าอนุมัติไหมในงบประมาณที่จะไปช่วยเหลือ
ประเทศต่างๆแบบเนี้ยถ้าผ่านการอนุมัติหลังจากนั้นเนี่ยก็จะถูกนำเสนอไปให้ประธานาธิบดีโจไบเดนเนี่ยลงนามแล้วก็ประกาศใช้ ค่ะ แล้วก็สามารถเอางบประมาณเนี่ยครับไปใช้จ่ายตามที่พวกเขาวางแผนวางโครงการเอาไว้ แต่ดูเหมือนว่าเรื่องนี้เนี่ยนะครับทางด้านวโลดิเมียร์เซเลนสกี้นั้นรอไม่ได้นะคุณผู้ชมครับล่าสุดนั้นวโลดิเมียร์เซเลนสกี้นั้นเนี่ยแถลงข่าวนะครับบอกว่าเรียกร้องให้วุฒิสภาสหรัฐนั้นเนี่ยเร่งพิจารณาแล้วเร่งลงคะแนนเสียงผ่านร่างกฎหมายงบประมาณช่วยเหลือทางทหารแก่ยูเครนจำนวนเนี่ยครับ 61,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐโดยระบุว่าบอกว่าช่วงเวลาระหว่างที่รอการตัดสินใจอนุมัติแพ็กเกจการช่วยเหลือกับอาวุธยุทโธปกรณ์เนี่ยจะถูกส่งไปถึงมือยูเครนในแนวรบควรลดลงให้เหลือน้อยที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ก็คือบอกเวลามันควรจะสั้นกว่านี้รีบส่งมาเร็วๆเถอะการเรียกร้องต่อวุฒิสภาสหรัฐเกิดขึ้นหลังจากที่สภาผู้แทนราษฎรสหรัฐเนี่ยได้มีการลงมติผ่านร่างงบประมาณช่วยเหลือแล้วเนื่องจากว่าร่างนี้เนี่ยติดอยู่ในสภาคองเกรสของสหรัฐเนี่ยนานกว่า6 เดือนด้วยกันอย่างไรก็ตามร่างกฎหมายงบประมาณช่วยเหลือทางทหารยูเครนนั้นยังไม่มีผลบังคับใช้นะครับอย่างที่ผมบอกว่าวุฒิสภาสหรัฐนั้นจะเปิดสมัยประชุมหลังการหยุดพักในวันอังคารที่23 เมษายนก็คือวันนี้นะครับก่อนที่จะส่งร่างไปยังทำเนียบขาวเพื่อให้ประธานาธิบดีโจไบเดนนั้นอนุมัตินะครับแต่ว่ากระบวนการทางการเมืองนั้นยังไม่เสร็จสิ้นจึงทำให้ประธานาธิบดีวโลดิเมียร์เซเลนสกี้นั้นเนี่ยออกมาเรียกร้องให้สมาชิกวุฒิสภานั้นเนี่ยเร่งอนุมัติการช่วยเหลือเพื่อให้อาวุธต่างๆนั้นถูกส่งไปแนวรบเนี่ยอย่างรวดเร็วนะครับในส่วนของความต้องการที่ยูเครนนั้นต้องการจากสหรัฐอเมริกานะครับคุณผู้ชมครับนอกเหนือจากกระสุนปืนใหญ่แล้ววโลดิเมียร์เซเลนสกี้นั้นก็ให้สัมภาษณ์กับทางด้านผู้สื่อข่าวเนี่ยครับว่าเขาต้องการระบบป้องกันภัยทางอากาศศักยภาพสูงเช่นแพทริออตที่บริษัทสหรัฐนั้นเป็นผู้ผลิตและก็ขีปนาวุธพิสัยไกลเช่นขีปนาวุธทางยุทธวิธีของกองทัพบกหรือว่าแอคแท็กซิมเนี่ยนะครับซึ่งเป็นขีปนาวุธที่มีพิสัยทำการได้ไกลสุดถึง300 กิโลเมตรเนื่องจากว่าต้องการใช้ปกป้องทหารในแนวรบซึ่งเสียเปรียบกองทัพรัสเซียที่สามารถครองความเหนือกว่าทางด้านน่านฟ้าและเพื่อป้องกันการโจมตีทางอากาศจากรัสเซียที่มุ่งโจมตีใส่เมืองต่างๆทั่วทั้งยูเครนส่วนแพ็กเกจการช่วยเหลือทางทหารระลอกแรกที่สหรัฐนั้นจะจัดให้กับยูเครนเนี่ยคุณผู้ชมครับถูกคาดกันว่าน่าจะเป็นกระสุนปืนใหญ่ขนาด155 มิลลิเมตรที่ยูเครนต้องการอย่างมากและอาวุธป้องกันภัยทางอากาศอย่างเช่นขีปนาวุธในการใช้ยิงสกัดการโจมตีทางอากาศนะครับซึ่งเจ้าหน้าที่กระทรวงกลาโหมของสหรัฐนั้นเนี่ยก็ออกมาส่งสัญญาณนะครับว่าทางเพนทากอนนั้นได้เตรียมจัดอาวุธที่จะส่งให้กับยูเครนในระลอกเอาไว้แล้วมีอาวุธบางส่วนที่จัดเก็บอยู่ในคลังอาวุธในภาคพื้นยุโรปที่สามารถจัดส่งถึงทหารยูเครนในแนวรบได้ภายในเวลาไม่กี่วันหลังจากที่ประธานาธิบดีโจไบเดนนั้นลงนามในร่างงบประมาณดังกล่าวแล้วนะฮะแต่ว่าทางด้านของรัสเซียเนี่ยอย่างโฆษกทำเนียบของรัสเซียเนี่ยเดมิตรีเปสกอฟเขาก็มองว่าเงินแล้วก็อาวุธจากชาติตะวันตกนะไม่ทำให้เรื่องของการสู้รบนั้นเปลี่ยนแปลงไปแต่ว่าจะเป็นชาวยูเครนนี่แหละที่บาดเจ็บล้มตายมากขึ้นรวมไปถึงจะพ่ายแพ้หนักกว่าเดิมแต่ที่สุดแล้วผู้ที่ได้ประโยชน์ตัวจริงก็คืออุตสาหกรรมอาวุธของชาวอเมริกันมาร่วมสนับสนุนท็อปนิวส์นำเสนอความจริงได้แล้ววันนี้เพียงกดปุ่ม Super Thanks แล้วเลือกจำนวนเงินตามที่ต้องการได้เลยครับขอบคุณครับ